วัสดีค่ะดิฉันนางสาวรามิดาสารสิทธิ์ประธานสตรีประมงพื้นบ้านเกาะลิบงอะค่ะเกาะลิบงมีทั้งหมด8หมู่บ้านค่ะแบ่งออกเป็น2 ส่วนหนึ่งจะติดบนฝั่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกาะก็จะแบ่งออกเป็น2 เกาะอะค่ะมีเกาะมุกและก็เกาะลิบงอาชีพส่วนใหญ่ของคนเกาะลิบง70%ทำประมงพื้นบ้านค่ะ10%ค้าขายแล้วก็15%จะทำเรื่องการท่องเที่ยวอะค่ะแล้ว5%จะเป็นรับจ้างทั่วไปอะค่ะปัญหาที่ชาวประมงพื้นบ้านเจอในช่วงโควิด19นะคะหลักๆก็จะมีอยู่สองเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องเศรษฐกิจค่ะทำให้รายได้ของคนในชุมชนลดลงแต่รายจ่ายเราจ่ายเท่าเดิมอะค่ะสาเหตุก็เกิดจากราคาอาหารทะเลตกต่ำอะค่ะสาเหตุก็คืออาหารทะเลส่งออกไม่ได้ก็เพราะร้านอาหารทั่วไปปิดคุณไม่ได้ไปนั่งร้านนี่คือเป็นประเด็นหลักๆอะค่ะแล้วก็ตลาดนัดทั่วไปก็ไม่ได้เปิดปกติด้วยค่ะแล้วก็ในส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของด้านสุขภาพค่ะมันเป็นการท้าทายของคนในชุมชนอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องหนักที่ต้องทุกคนทุกภาคส่วนต้องมาช่วยกันแก้ค่ะก็คือในเรื่องของทำยังไงให้คนในชุมชนไม่ติดโควิด19นะคะนี่คือเป็นปัญหาที่ท้าทายที่เราต้องจัดการมันให้ได้อะค่ะการแก้ปัญหาระยะแรกก็คือในเรื่องของในการแก้ปัญหาระยะแรกนะคะก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจเราก็ทางกลุ่มก็จะรับซื้อสัตว์น้ำที่ชาวบ้านจับมาได้อะค่ะมาแล้วก็เอามาแปรรูปบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็จะขายสดให้กับลูกค้าค่ะในการขายสินค้าของชุมชนนะคะของกลุ่มก็คือมีการสร้างตลาดเครือข่ายนะคะก่อนหน้านี้เราก็ทำกันอยู่แล้วแต่ไม่บ่อยเพราะเราไปเน้นในเรื่องการท่องเที่ยวมีลูกค้ามาเที่ยวในเกาะลิบงอะค่ะเราก็เลยมันมันทำขาดหงายๆอยู่อะค่ะแต่พอพักหลังช่วงเกิดโควิดนี้เราการสร้างตลาดเครือข่ายเราก็ต้องให้ชัดขึ้นนะคะ คือเราสร้างตลาดเครือข่ายเกลือเขาเกลือนาเกลือเมืองมีการแลกเปลี่ยนสินค้าเช่นปลาแลกข้าวกับทีมตะโหมดพัทลุงอะค่ะแล้วก็มีปลาแลกผักผลไม้กับทีมหนองตงป่าบอนจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการขายสินค้าออนไลน์นะคะมีการขายสินค้าออนไลน์มีการสร้างเพจโพสต์ทาง Facebookแล้วก็มีรายการทีวีที่มาออกรายการในชุมชนก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดนะคะแต่พอตอนเกิดโควิดเขาก็จะเอารายการออกมาย้อนหลังให้สื่อออกไปทั่วประเทศนะคะก็จะมีลูกค้าส่วนหนึ่งที่มาสั่งสินค้าผ่านตลาดออนไลน์ของเรานะคะก็มีหนึ่ง ก็มีรายการชื่นใจไทยแลนด์ช่องอมรินทร์ทีวีช่อง34อะค่ะแล้วก็รายการคาราวานสำราญใจของช่อง3นะคะแล้วก็ลูกค้าส่วนหนึ่งก็มาจากลูกค้าที่มาเที่ยวโฮมสเตย์หรือคนที่เคยมาเที่ยวบนเกาะลิบงอะค่ะลูกค้าก็มีลูกค้าที่บอกต่อปากต่อปากอะค่ะที่บอกต่อแล้วก็ส่วนที่2นะคะการแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะค่ะ สุขภาพการแก้ปัญหาของคนในชุมชนก็คือ1ในชุมชนก็ตั้งจุดคัดกรองอะค่ะตั้งจุดคัดกรองในชุมชนและก็จากจากท่าเรือและก็ในชุมชนนะคะตั้งจุดคัดกรองและก็ใส่แมสเว้นระยะห่างไม่เดินทางไปไหนในนี้เป็นการดูแลสุขภาพอะค่ะแล้วก็มาตรการที่2ก็คือการปิดเกาะ การปิดเกาะคือไม่ให้คนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเกาะไม่ให้คนนอกเข้ามาแต่ควบคุมคนที่อยู่ในเกาะให้ขึ้นบนฝั่งได้อะค่ะแต่ห้ามนักท่องเที่ยวลงมาแต่คนที่เข้ามาในพื้นที่ได้จะเป็นหน่วยงานที่ทำงานในพื้นที่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็จะเข้ามาทำงานในพื้นที่ได้ค่ะการเข้ามาตรงนี้มันก็ต้องมีการประชุมของคนในชุมชนนะคะมีการประชุมทั้งผู้ประกอบการชาวบ้านองค์กรต่างๆที่อยู่ในชุมชนมันเป็นมติของชุมชนที่สามารถให้คนที่ทำงานเข้ามาในพื้นที่ได้ค่ะแล้วก็มีการปิดเกาะ
มีให้ความรู้เรื่องเสียงตามสายอะค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่รปสตมาให้ความรู้เรื่องการติดต่อของโรคการป้องกันอะไรนี่แหละเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาจะให้ความรู้เกือบทุกวันนะคะเป็นสิ่งที่ชุมชนได้รับความรู้ตรงนี้ทุกวันนี้คือการป้องกันการป้องกันการเฝ้าระวังในเรื่องการดูแลสุขภาพและที่สำคัญนะคะชุมชนหมู่ที่4บ้านบาตูบูติกเกาะลิบงนะคะได้รับธงฟ้าจากนายอำเภอกันตังเป็นชุมชนที่ปลอดโควิด100%นะคะหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือในชุมชนนะคะก็จะมีหน่วยงานที่เข้ามาก็จะมีทั้งภาคประชาชนหน่วยงานภาครัฐและก็องค์กรในชุมชนที่ช่วยเหลือกันเองอะค่ะก็จะมีรปสตตำบลเกาะลิบงและก็อสมค่ะอันนี้จะมาให้ความรู้จะไปเยี่ยมคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงกักตัวอะไรนี่เลยค่ะอันนี้จะเป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่รปสตและก็อสมค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นท้องถิ่นที่ให้สถานที่ให้เงินเยียวยาในเรื่องการเฝ้าระวังการกักตัวของคนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงอะค่ะแล้วก็มีบริษัทประชารัฐรักษามัคคีตรังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการตลาดอะค่ะแล้วก็มีมูลนิธิอันดามันมาช่วยเรื่องการตลาดส่วนหนึ่งแล้วก็มาเน้นในเรื่องการฟื้นฟูการจัดสรรน้ำที่ถูกต้องการจัดสรรน้ำที่ไม่ผิดกฎหมายประมงอะค่ะแล้วก็มีมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยตรังที่มาให้ความรู้ในเรื่องการแปรรูปอาหารทะเลที่ให้สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นให้มีมาตรฐานดีขึ้นจากผ่านระบบออนไลน์ระบบซูมอะค่ะแล้วก็มีพลังงานจังหวัดตรังที่มอบที่ตากปลาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะนี้แล้วก็มีเครือข่ายประมงพื้นบ้านเกาะลิบงอะค่ะที่ตั้งศูนย์รับซื้อของชุมชนของในชุมชนนะคะสัตว์น้ำที่ชุมชนจับมาได้ค่ะแล้วก็มีเครือข่ายบ้านมั่นคงอะค่ะที่มาช่วยในเรื่องแพ็คของมาช่วยในเรื่องในการแปรรูปสินค้านะคะนี่คือส่วนที่ชุมชนเจอในช่วงโควิด-19 นี้นะคะแล้วก็เรื่องใหม่ๆที่ท้าทายมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ชุมชนเป็นปัญหาของชุมชนและก็เป็นสิ่งท้าทายแล้วชุมชนก็ต้องก้าวเดินต่อไปแล้วก็ต้องทำมันให้ได้นะคะกลุ่มแรกก็คือเรื่องการตลาดนะคะเรื่องการตลาดนี้สิ่งแรกสิ่งสำคัญก็คือการเจาะกลุ่มลูกค้าค่ะสิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยทำแต่ชาวบ้านก็ต้องทำต้องมาเรียนรู้ค่ะการเจาะกลุ่มลูกค้าคนเมืองทำยังไงให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่สามารถรับซื้อสินค้าเราได้อะค่ะส่วนสำคัญก็คือเกิดการบริหารจัดการสินค้าตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอะค่ะไอ้นี้เราทำแบบชาวบ้านไม่ได้เราต้องทำแบบมืออาชีพอะค่ะไอ้นี้คือเรื่องสำคัญเริ่มตั้งแต่การผลิตสินค้าเพื่อให้คุณภาพสินค้ามีมาตรฐานมีคุณภาพที่ดีอะค่ะแล้วก็เรื่องการขนส่งสินค้าทุกชิ้นทุกตัวที่ส่งไปถึงมือลูกค้าต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานสินค้าต้องดีการทำงานก็ต้องมีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันนะคะไม่ใช่คนเดียวทำทุกอย่างทำไม่ได้หรอกค่ะมันเป็นงานหนักเกินการแบ่งบทบาทหน้าที่ต้องแบ่งบทบาทกันให้ชัดเจนคนเอาตามคนที่เขาถนัดจะทำอะค่ะแล้วก็เป็นการจัดการที่ชุมชนต้องพึ่งตนเองการพึ่งตนเองชุมชนต้องพึ่งตนเอง100%ค่ะเพราะว่างานนี้ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเป็นงานใหม่ที่ทุกคนที่ชุมชนต้องปรับตัวค่ะในเรื่องการจัดสรรน้ำนะคะในช่วงโควิด-19 นี้นะคะการจัดสรรน้ำก็จะลดปริมาณในการจับลงจับเท่าที่ตลาดต้องการนะคะถ้าจับเกินราคาของเราก็จะถูกแพรที่รับซื้อก็จะลดราคาลงนี่คือเป็นข้อดีเหมือนกันนะคะเป็นข้อดีที่เราการจัดสัตว์น้ำเราจะลดลงเป็นการฟื้นฟูเป็นการที่ทำให้สัตว์น้ำมันจะได้มีตัวใหญ่ขึ้นนะคะ
สิ่งที่ชุมชนต้องรักษาไว้นะคะต่อไปการก้าวเดินไปข้างหน้าชุมชนต้องอยู่รอดสิ่งที่ชุมชนต้องรักษาไว้และก็ต้องพัฒนาต่อไปอะค่ะก็คือการขายสินค้าที่ผ่านตลาดออนไลน์นะคะชุมชนต้องเรียนรู้ชุมชนต้องเรียนรู้และก็ต้องพัฒนาต่อค่ะการสร้าง Facebook ต้องพัฒนาให้ดีกว่าเดิมการสร้างเฟซบุ๊กภาพถ่ายเราต้องเรียนรู้ค่ะเราทำอยู่แบบเดิมๆไม่ได้แล้วรายการที่มาออกสื่อให้กับชุมชนนะคะให้กับชาวบ้านหลังก็ตอนที่จะหมดโควิดต่อไปหมดโควิดคงจะมีการมาทำรายการบ่อยขึ้นทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักชุมชนมากขึ้นอะไรเนี่ยทำนองนี้ค่ะแล้วก็การแปรรูปอาหารทะเลนะคะการแปรรูปอาหารทะเลต้องมีมาตรฐานมีคุณภาพทั้งชุมชนต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องเชื่อมและก็ต้องทำให้ได้อะค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาคุณภาพสินค้านะคะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยถ้าคุณภาพสินค้าเราดีลูกค้าของเราก็จะไม่หนีไปที่อื่นนะคะไอ้นี้มาตรฐานของสินค้าต้องคงที่อะค่ะแล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีไอ้นี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวบ้านนะคะต้องให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาช่วยให้ได้ในเรื่องของเรื่องเทคโนโลยีอะค่ะไอ้นี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นหัวใจเลยอะค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดทำข้อมูลลูกค้าไอ้นี้เป็นเรื่องที่เราต้องเก็บต้องทำข้อมูลลูกค้าฐานข้อมูลเราต้องมีที่ชัดเจนนะคะแล้วก็สำรวจความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะเรามีข้อมูลลูกค้าแล้วเราก็ต้องมีความต้องการของลูกค้าด้วยไม่ใช่เรามีแต่ข้อมูลลูกค้าแต่ความต้องการลูกค้าเราไม่มีไอ้นี้มันต้องคู่กันไปค่ะและก็สิ่งสำคัญหัวใจของเรื่องนะคะก็คือหนึ่งการสร้างคนรุ่นต่อไปคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาต้องมีเรื่องเทคโนโลยีต้องเป็นการจัดการต้องเก่งเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ที่มาทำงานต่อจากเราเป็นคนรุ่นสองนี้เราต้องสร้างให้ได้สำหรับคนที่ทำงานองค์กรก็ต้องจัดการให้ได้นะคะตรงนี้เป็นหัวใจในเรื่องสำคัญเลยแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะสิ่งสำคัญและเป็นหัวใจอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือการตั้งรับปรับตัวของคนในชุมชนนะคะชุมชนต้องอยู่ให้ได้และก็อยู่ให้รอดปลอดภัยไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเราต้องอยู่ให้ได้ค่ะแล้วก็และสามารถช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงได้ด้วยค่ะใน10เรื่องที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้คือเป็นหัวใจของในชุมชนเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ชุมชนต้องปรับและก็ต้องเรียนรู้ต้องเพิ่มเติมต่อไปอะค่ะสำหรับชุมชนเกาะลิบงขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ